วยไหม ตัวนี้ไม่ต้องวัดติดง่ายแค่โอ้จะเป็นคลิปได้หรือเปล่าติดง่ายแค่ตัวนี้ครับนะตัวเล็กๆครับผมยังไม่ได้วัดเลยครับติดตัวนี้ไม่ได้วัดครับติดครับตีไปนู่นครับไกลมากครับนะครับผมตีไปนู่นเลยครับพอดีกอหญ้าบางครับมองไม่เห็นครับแล้วก็ไม่ได้วัดครับผมก็ไซส์ประมาณ2 ขีดครับผมสวยงามครับกัดกบยางนะหมีซ่อมครับเต็มปากครับผมโอเคครับนะครับฝากติดตามด้วยครับบ่าวอีสานพาเลาะเดี๋ยวหาแต้มต่อไปครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ